ในยุคโบราณที่สังคมเต็มไปด้วยความระส่ำระสายจำเป็นต้องมีหลักปฏิบัติเพื่อจัดระเบียบสังคมเป็นแนวทางการบริหารบ้านเมืองและเป็นหลักคุณธรรมที่ช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขปรัชญาของขงจื้อเป็นหนึ่งในแนวคิดที่มีอิทธิพลต่อสังคมเอเชียมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับขงจื้อและประเทศต่างๆที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดอันทรงคุณค่านี้ครับ1. ปราชญ์แห่งยุคชุนชิวณดินแดนลุ่มแม่น้ำเหลืองเมื่อ551ปีก่อนคริสตกาลภรรยาคนหนึ่งของคงเหอหรือซูเหลียงเหอแห่งตระกูลคงในแคว้นลู่ได้ให้กำเนิดบุตรชายนามว่าคงชิวคงชิวเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ตั้งแต่วัยเยาว์เมื่ออายุได้15ปีเขาหมั่นศึกษาความรู้ในแขนงต่างๆต่อมาก็ได้หาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยที่แคว้นลู่เมื่ออายุประมาณ30ปีคงชิวได้เปิดสำนักของตนเองเพื่อถ่ายทอดความรู้แก่เหล่าบัณฑิตหนุ่มโดยไม่จำกัดชาติกำเนิดและฐานะคงชิวจึงได้รับการขนานนามว่าคงฟู่จือซึ่งมีความหมายว่าอาจารย์คงหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อคงจื้อส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Confucius ซึ่งมาจากคำว่าคงฟู่จือเนื่องจากในช่วงยุคเรเนซองส์ได้มีการแปลงชื่อบุคคลสำคัญให้เป็นภาษาลาตินเพื่อให้ชาวยุโรปนั้นออกเสียงได้ง่ายคงจื้อใช้เวลาถึง14ปีเดินทางไปยังแคว้นต่างๆเพื่อเผยแพร่หลักปรัชญาของเขาแต่กลับไม่ได้รับความสนใจซ้ำยังถูกเหยียดหยามเขาจึงกลับแคว้นลู่และอุทิศชีวิตที่เหลือในการอบรมลูกศิษย์ที่สำนักจวบจนเสียชีวิตเมื่ออายุได้73ปียุคสมัยที่คงจื้อมีชีวิตอยู่เขาได้ให้คำนิยามไว้ว่าเป็นยุคชุนชิวซึ่งแปลว่าฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงเนื่องจากเป็นยุคที่มีความผันผวนทางการเมืองหลายแคว้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปสลับกันราวกับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลนอกจากคงจื้อแล้วบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีนที่มีชีวิตอยู่ในยุคชุนชิวได้แก่ซุนวูผู้เขียนตำราพิชัยสงครามไซซีหญิงงามเจ้าของฉายามัจฉาจมวารีเล่าจื้อเจ้าปรัชญาเต๋าและเม่งจื้อลูกศิษย์ของคงจื้อ2. จริยธรรมและการจัดระเบียบสังคมสำนักของคงจื้อมีนโยบายในการให้ความรู้ทั้งวิชาการและจริยธรรมโดยวิชาการที่เปิดสอนมีทั้งหมด6วิชาคือพิธีกรรมดนตรียิงธนูขับรถม้าวรรณคดีและคณิตศาสตร์ในด้านหลักคำสอนทางจริยธรรมคงจื้อให้ความสำคัญกับระดับบุคคลซึ่งแต่ละคนจะต้องทำหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์โดยมีทั้งหมด5ระดับดังนี้ 1. ผู้ปกครองกับผู้ที่อยู่ใต้การปกครองผู้อยู่ใต้การปกครองจะให้ความเคารพและจงรักภักดีต่อผู้ปกครองส่วนผู้ปกครองก็จะคุ้มครองผู้อยู่ใต้การปกครอง 2. บิดามารดากับบุตรบิดามารดาจะต้องอบรมเลี้ยงดูบุตรส่วนบุตรก็ต้องกตัญญูต่อบิดามารดา 3. สามีกับภรรยาสามีจะต้องมีคุณธรรมต่อภรรยาส่วนภรรยาก็ต้องเชื่อฟังสามี 4. พี่กับน้องพี่จะต้องวางตัวให้สมกับเป็นพี่ส่วนน้องก็ต้องเชื่อฟังพี่ 5. เพื่อนกับเพื่อนต่างคนต่างต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้หลักปรัชญาของคงจื้อได้แก่ความเมตตาความยุติธรรมจรรยามารยาทความรอบรู้และความซื่อสัตย์ได้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ชาวจีนยึดถือปฏิบัติสืบมาเทศกาลต่างๆในจีนก็มีรากฐานมาจากธรรมเนียมดังกล่าวโดยเฉพาะความกตัญญูและการแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษเทศกาลสำคัญได้แก่จงหยวนหรือศาสตร์จีนที่มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่บ้านชิงหมิงหรือเชงเม้งที่มีการเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษที่สุสานและซุนเจียหรือตรุษจีนที่มีการไหว้เทพเจ้าและบรรพชนที่สิ้นชีวิตไปแล้วแต่ละครอบครัวจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันโดยลูกหลานจะอวยพรให้บรรพบุรุษส่วนบรรพบุรุษก็จะมอบเงินใส่ซองสีแดงให้แก่ลูกหลานเรียกว่าอั่งเปาต่อมาบรรดาลูกศิษย์ของคงจื้อได้รวบรวมหลักปรัชญาต่างๆไว้ในคัมภีร์ชื่อหลุนอุยแนวคิดของคงจื้อได้มีอิทธิพลต่อสังคมจีนในยุคต่อมารวมถึงประเทศอื่นๆที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีนด้วยดังนี้ 3. จีนขุดรากถอนโคนจนสิ้นหลังจากคงจื้อถึงแก่กรรมบรรดาลูกศิษย์ได้พยายามเผยแพร่คำสอนตามแคว้นต่างๆจนกระทั่งอิงเจิ้งรวมแผ่นดินจีนสำเร็จและสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิจินซีซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในจีน
พระองค์ได้วางรากฐานต่างๆให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อง่ายต่อการปกครองทั้งกฎหมายมาตราช่างตวงวัดตัวอักษรจีนและสกุลเงินแต่ในขณะเดียวกันความยิ่งใหญ่และความเป็นปึกแผ่นของจีนก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อน้ำตาและคราบเลือดของประชาชนทั้งจากการเก็บภาษีถึง2 ใน 3ของรายได้การเกณฑ์แรงงานเพื่อเป็นทหารและสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆและการใช้กฎหมายอย่างโหดร้ายที่มีการลงโทษทั้งครอบครัวบรรดานักปราชญ์และบัณฑิตต่างไม่พอใจกับการปกครองของจักรพรรดิจินซีพวกเขาจึงแสดงออกผ่านคำพูดและบทประพันธ์จักรพรรดิจินซีจึงสั่งให้มีการปราบปรามเหล่าบัณฑิตทั้งการทำลายสำนักศึกษาเผาตำราหรือแม้แต่ฝังบัณฑิตทั้งเป็นแนวคิดต่างๆรวมถึงปรัชญาของคงจื้อต่างก็ไม่รอดพ้นจากการถูกกวาดล้างในครั้งนี้มีเพียงบางตำราที่ไม่ถูกทำลายได้แก่ประวัติศาสตร์ของแคว้นฉินตำราแพทย์โหราศาสตร์และการเกษตรจนกระทั่งในสมัยราชวงศ์ฮั่นปรัชญาคงจื้อได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่และกลายเป็นรากฐานของสังคมจีนร่วมกับปรัชญาเต๋าและศาสนาพุทธนิกายมหายานแต่เมื่อเวลาผ่านไปนับพันปีระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในจีนก็สิ้นสุดลงและเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์มีชัยชนะเหนือพรรคก๊กมินตั๋งเมาเจ๋อตงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้สถาปนาตนเองเป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและเปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ในปี 1966 เมาเจ๋อตงมีนโยบายการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่โดยการทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมสถานที่โบราณและวัดวาอารามหลายแห่งถูกยุวชนแดงทำลายปรัชญาแนวคิดจีนยุคโบราณต่างๆรวมถึงของคงจื้อก็ถูกเผาทำลายตำราจนสิ้นซากและไม่หลงเหลือผู้ที่นับถืออีกแล้วที่จีนแผ่นดินใหญ่ 4. เกาหลีสังคมปิตาธิปไตยในยุคใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 4 ปรัชญาคงจื้อไม่เพียงแต่เบ่งบานในแผ่นดินจีนหากแต่ยังแผ่ขยายกิ่งก้านมาทางใต้ที่อาณาจักรโครกูยอเริ่มมีการก่อตั้งสำนักคงจื้อขึ้นที่นั่นในขณะนั้นผู้คนยังนับถือปรัชญาคงจื้อควบคู่กับศาสนาพุทธนิกายมหายานจนกระทั่งเข้าสู่ยุคโชซอนเมื่อพระเจ้าเซจงมหาราชขึ้นครองราชย์พระองค์ได้ปฏิรูปการปกครองโดยนำปรัชญาคงจื้อเข้ามาในราชสำนักคงจื้อจึงกลายเป็นศาสนาประจำชาติเกาหลีและเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในสังคมเกาหลีแนวคิดคงจื้อในเกาหลีมีค่านิยมว่าผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาและกิริยามารยาทงดงามจึงจะเหมาะสมในการเป็นภรรยาและมารดาที่ดีผู้หญิงที่ดีจะต้องเชื่อฟังและสนับสนุนสามีและเก่งเรื่องงานบ้านงานเรือนค่านิยมดังกล่าวยังคงฝังรากลึกในสังคมเกาหลีมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าผู้หญิงจะเข้าสู่ตลาดแรงงานแล้วแต่สังคมก็ยังคาดหวังให้ผู้หญิงต้องเป็นแม่บ้านเมื่อแต่งงานแล้วไม่เพียงเท่านั้นในช่วงเทศกาลที่แต่ละครอบครัวจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันเช่นชูซอกหรือเทศกาลไหว้พระจันทร์และซอนลันหรือตรุษเกาหลีหน้าที่จัดเตรียมของทำอาหารและเก็บกวาดหลังเทศกาลก็ยังตกเป็นหน้าที่ของลูกสาวและลูกสะใภ้แม้ว่าเกาหลีใต้จะเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงแต่ว่าความเหลื่อมล้ำทางเพศก็ยังสูงเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย 5. ญี่ปุ่นคงจื้อใหม่ยุคเอโดะปรัชญาคงจื้อเริ่มเข้ามาที่เกาะญี่ปุ่นเมื่อราวศตวรรษที่ 6แทบจะพร้อมๆกับศาสนาพุทธโดยเจ้าชายโทโชคุแต่บางแหล่งก็เชื่อว่าปรัชญาคงจื้ออยู่คู่กับสังคมญี่ปุ่นมายาวนานกว่านั้นโดยรับแนวคิดมาจากคาบสมุทรเกาหลีอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นได้นำความเชื่อจากทั้ง3ศาสนาได้แก่ศาสนาพุทธนิกายมหายานชินโตและคงจื้อมาผสมกันได้อย่างลงตัวและกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของญี่ปุ่นจนกระทั่งยุคคามาคุระปรัชญาคงจื้อได้เข้ามาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหากแต่เป็นปรัชญาคงจื้อแบบใหม่ซึ่งที่ญี่ปุ่นเรียกว่าชูชิกาคุและในยุคเอโดะปรัชญาคงจื้อใหม่ก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในญี่ปุ่นสังคมญี่ปุ่นถูกแบ่งออกเป็น4ชนชั้นได้แก่ซามูไรช่างฝีมือชาวนาและพ่อค้าบทบาทหน้าที่ของชายและหญิงถูกแบ่งออกจากกันอย่างชัดเจนโดยผู้หญิงจะถูกคาดหวังให้เป็นภรรยาและมารดาที่ดีมีหน้าที่เป็นแม่บ้านและคอยสนับสนุนสามีเท่านั้นซึ่งปัจจุบันค่านิยมดังกล่าวก็ยังไม่หมดไปจากสังคมญี่ปุ่นนอกจากจีนเกาหลีและญี่ปุ่นแล้วปรัชญาคงจื้อยังมีอิทธิพลต่อดินแดนอื่นๆที่มีชาวจีนตั้งรกรากอยู่เป็นจำนวนมากได้แก่ไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์เวียดนามและไทยซึ่งแนวคิดปรัชญาคงจื้อได้ฝังรากลึกในจิตใจของชาวจีนและผู้ที่มีเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศเหล่านี้
สังเกตได้จากแนวคิดความกตัญญูบทบาทหน้าที่ระหว่างชายและหญิงรวมถึงเทศกาลต่างๆที่ยังมีการเฉลิมฉลองอยู่เช่นตรุษจีนศาสตร์จีนและเชงเม้งในขณะที่บางพิธีกรรมได้สูญหายไปจากจีนแผ่นดินใหญ่จนสิ้นซึ่งเป็นผลจากการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองครับทราบไหมครับว่านอกจากเรื่องของการผ่อนคลายและลดความเครียดแล้วสารสกัด CBD นั้นยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกหลายด้านเลยครับทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปจนถึงช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นซึ่ง Dip CBD นั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเลือกใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคนี้โดยเฉพาะครับมีให้เลือกหลากหลายตามความต้องการสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมลองเปิดใจให้กับ Dip CBD เป็นตัวช่วยดูนะครับสามารถแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยแค่สแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ